มาค่ะทุกคนวันนี้เชฟปูจะพามาให้รู้จักหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของเชฟเลยนะคะนั่นก็คือการเทสวัตถุดิบนะคะเครื่องปรุงในการใช้การประกอบอาหารหรือเราเรียกว่าเชฟเทสติ้งนั่นเองนะคะสิ่งที่จะมาทำวันนี้สำหรับเชฟที่จะเทสก็คือเครื่องแกงนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องแกงที่เราจะเทสในวันนี้มีอะไรบ้างพริกแกงพะแนงพริกแกงเขียวพริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงแดงพริกแกงกะหรี่นะคะโอเคเรียบร้อยละหน้าตาสีสันรสชาติจะผ่านกระบวนการคัดสรรของเชฟหรือเปล่าเรามาดูกันเลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะผ่านทุกตัวค่ะพริกแกงพะแนงแกงเขียวแกงเผ็ดแกงกะหรี่กับเมนูทั้ง4เนี่ยผ่านกระบวนการเลยนะคะแล้วก็เชฟเชื่อว่าการที่เรามาเทสเนี่ยเราจะได้ทราบว่าสิ่งที่เราจะเลือกมาใช้เนี่ยมีคุณภาพเหมาะสมถูกต้องตามกระบวนการทั้งสีและกลิ่นและรสชาติหรือเปล่านะคะการเลือกวัตถุดิบเนี่ยถือเป็นหน้าที่สำคัญของเชฟเหมือนกันนะคะเราจะได้ทราบข้อดีและข้อด้อยด้วยสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวจบรายการเท่านี้ก่อนนะคะแล้วไว้เราเจอกันอีกทีนึงสวัสดีค่ะ